นี่คือ10อันดับหนังเจมส์บอนด์ที่ผมชื่นชอบน้อยที่สุดเมื่อดูวิดีโอนี้จบแล้วคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่าหนังเจมส์บอนด์ที่คุณชอบน้อยที่สุดคือเรื่องอะไรบ้างอันดับที่10 The World Is Not Enough เป็นหนังเจมส์บอนด์ที่ดูเอาสนุกได้ไม่ยากแต่กลับมีจุดที่น่าเสียดายพอสมควรสิ่งที่ดีที่สุดในหนังเรื่องนี้คือ Electra King นางร้ายที่น่าจดจำรถยนต์ BMW C8 และการกลับมาของวาเลนติน สคอฟสกี้ที่ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นศัตรูแต่สุดท้ายก็กลับกลายมาเป็นมิตรที่ดีอีกคนหนึ่งของเจมส์บอนด์ส่วนนอกนั้นไม่ว่าจะวายร้ายหรือสาวบอนด์อย่างคริสมัสโจนส์ไม่มีอะไรน่าจดจำเลยครับอันดับที่9 Moonraker ครั้งแรกที่ผมดูหนังเรื่องนี้บอกตามตรงเลยว่าผมเกลียดหนังเรื่องนี้มากฉากสู้รบในอวกาศดูเละเทะไปหมดหนังเจมส์บอนด์ไม่ควรมาไกลถึงขั้นนี้ด้วยซ้ำแต่เมื่อได้ดูหนังเรื่องนี้เป็นครั้งที่2ความคิดและความรู้สึกของผมก็เปลี่ยนไปโดยส่วนตัวผมชื่นชอบจอร์จในหนังเรื่องนี้มากกว่าเพราะเขามีความรักและกลับใจได้ในตอนท้ายนั่นเองครับอันดับที่8 Quantum of Solace สิ่งที่ดีที่สุดในหนังเรื่องนี้คือฉากขับรถไล่ล่าและฉากแอคชั่นนี่ก็เป็นหนังเจมส์บอนด์อีกเรื่องที่ดูเอาสนุกแต่กลับไม่น่าจดจำวายร้ายไม่มีฝีมืออะไรเลยสาวบอนด์ของหนังเรื่องนี้ก็น่าเสียดายมากๆผมเคยชื่นชอบนักแสดงหญิงท่านนี้นะแต่บทบาทนี้ไม่ใช่สิ่งที่น่าจดจำสำหรับเธอเท่าไหร่อันดับที่7 The Man with the Golden Gun เป็นหนังเจมส์บอนด์ที่ดูเอาสนุกและมีมุกตลกเฮฮาแต่จุดด้อยของหนังเรื่องนี้ก็มีให้เห็นเด่นชัดมากเช่นกันนี่คือหนึ่งในวายร้ายของเจมส์บอนด์ที่น่าเสียดายมากที่สุดเขาดูเก่งทัดเทียมกับบอนด์แต่ดันมาพลาดท่าได้ง่ายๆในขณะที่สาวบอนด์ของหนังเรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่ามีไว้เพื่ออะไรเธอดูเป็นภาระมากกว่าจะเป็นประโยชน์ด้วยซ้ำอันดับที่6 You Only Live Twice ที่จริงหนังเรื่องนี้ไม่ได้มีจุดด้อยมากเท่ากับหนังเรื่องอื่นๆที่พูดถึงก่อนหน้านี้แต่เป็นเพราะการดำเนินเรื่องตามสูตรสำเร็จเลยรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่แปลกใหม่มากนักสิ่งที่น่าจดจำมีเพียงแค่การเผยโฉมครั้งแรกของโบเฟลเท่านั้นจึงทำให้หนังเรื่องนี้ได้อันดับที่6ไปครองผ่านกันมาครึ่งทางแล้วนะครับก่อนจะไปกันต่อผมอยากบอกก่อนว่านี่คือการจัดอันดับที่ผมเคยทำเอาไว้ตั้งแต่ปี 2022 แล้วเมื่อเวลาเปลี่ยนไปบางอันดับก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้แต่ผมจะจัดอันดับใหม่อีกครั้งก็ต่อเมื่อเราได้ชมหนังเจมส์บอนด์เรื่องที่ 26 กันแล้วซึ่งก็คงอีกสัก 1-2 ปีนับจากนี้ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันต่อเลยครับอันดับที่5 Spectre สำหรับผมแล้วนี่คือหนังเจมส์บอนด์ที่น่าเบื่อที่สุดเท่าที่เคยมีมาไม่ว่าจะการดำเนินเรื่องที่ขาดความตื่นเต้นรวมถึงโทนสีที่ใช้ในหนังก็ดูหมองแบบแปลกๆมันเลยทำให้หนังเรื่องนี้ดูขุ่นมัวตลอดทั้งเรื่องถึงจะเป็นหนังที่น่าเบื่อแต่มันก็ยังไม่ใช่หนังบอนด์ที่แย่ที่สุดอย่างน้อยๆฉากแอคชั่นก็ทำได้ดีตามมาตรฐานและสาวบอนด์อย่างเมเดลิน สวอนคือสิ่งเดียวที่ทำให้ผมทนดูหนังเรื่องนี้จนจบครับอันดับที่4 Thunderball ปัญหาของหนังเรื่องนี้เหมือนกับเรื่อง You Only Live Twice เลยครับเดินเรื่องตามสูตรสำเร็จจนไม่มีอะไรแปลกใหม่เท่าไหร่การเดินเรื่องในบางช่วงก็ค่อนข้างน่าเบื่อไปหน่อยสาวบอนด์ก็ไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่วายร้ายก็เกือบจะน่าจดจำและฉากในช่วงไคลแม็กซ์ที่ผมรู้สึกว่ามันดูห้วนๆไปหน่อยสิ่งที่น่าจดจำในหนังเรื่องนี้คือฉากเปิดเรื่องและฉากใต้น้ำเท่านั้นครับอันดับที่3 Da Another Day ถ้าเปรียบหนังเรื่องนี้เป็นอาหารมันคงเป็นเมนูที่รสชาติค่อนข้างเลี่ยนไม่น้อยหลายอย่างดูฉูดฉาดและเวอร์วังเกินไปหน่อยสิ่งที่ดีและชอบมากที่สุดก็คงต้องยกให้ Aston Martin Vanquish เท่านั้นครับถึงจะมีข้อเสียค่อนข้างเยอะแต่มันก็เป็นหนังเจมส์บอนด์ที่สนุกไม่แพ้เรื่องอื่นๆครับอันดับที่2 Live and Let Die เป็นหนังเจมส์บอนด์ที่สนุกและมีมุกตลกแบบพอดีแต่ก็ปัญหาเดิมๆเลยครับวายร้ายที่ยังขาดความน่าจดจำรวมถึงสาวบอนด์ที่มีบทบาทค่อนข้างน้อยจนน่าเสียดายโดยรวมจึงไม่ค่อยมีอะไรที่ทำให้ผมชื่นชอบมากเท่าที่ควรครับอันดับที่1 Diamonds Are Forever นี่คือหนังเจมส์บอนด์ที่เต็มไปด้วยปัญหาหลายอย่างชอน คอนเนอรีคือเจมส์บอนด์ที่ดีที่สุดคนหนึ่งอย่างแน่นอนแต่ไม่ใช่ในหนังเรื่องนี้แน่ๆบางครั้งเจมส์บอนด์ในหนังเรื่องนี้ก็ดูไม่พร้อมที่จะทำภารกิจสักเท่าไหร่สาวบอนด์ก็ค่อนข้างสร้างแต่ปัญหาและไม่ค่อยจะมีประโยชน์ด้วยวายร้ายอย่างโบเฟลยิ่งไม่ต้องพูดถึงมีตัวตายตัวแทนเป็นว่าเล่นจุดดูจอมปลอมไปหมดซะทุกอย่างไม่ว่าจะดูกี่ครั้งหนังเรื่องนี้ก็ยังคงเป็นที่1ของหนังเจมส์บอนด์ที่ผมชอบน้อยที่สุดครับแม้ว่าผมจะชอบหรือไม่ชอบหนังเจมส์บอนด์เรื่องไหนยังไงซะมันก็คือหนังเจมส์บอนด์อยู่ดีและสิ่งนี้ก็สอนเราอย่างหนึ่งว่าไม่มีอะไรดีไปหมดซะทุกอย่างต่อให้วันนี้ประสบความสำเร็จก็ใช่ว่าวันหน้าจะล้มเหลวไม่ได้ต่อให้วันนี้จะเป็นวันที่แย่สำหรับคุณก็ใช่ว่าวันที่ดีจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ